Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาที Podcast แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การคุยเข้มข้นของเราวันนี้นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากๆเล่มหนึ่งคือ Man Search for Meaning หรือชื่อไทยชีวิตไม่ไร้ความหมายของวิกเตอร์แฟรงเกิลครับค่ะเป็นหนังสือที่น่าสนใจจริงๆหลักๆก็จะมี2 ส่วนเนาะส่วนแรกเป็นเหมือนบันทึกประสบการณ์ตรงของเขาเลยสมัยอยู่ในค่ายกักกันนาซีครับผมแล้วส่วนที่2ก็คือการแนะนำแนวคิดจิตบำบัดที่เรียกว่า Logotherapy ค่ะที่เน้นเรื่องการหาความหมายในชีวิตนี่แหละใช่ครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงแก่นของมันเลยว่าคนเราเนี่ยแม้จะอยู่ในจุดที่มันแบบเลวร้ายที่สุดแล้วจริงๆจะยังหาความหมายให้ชีวิตหรือรักษาสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมนุษย์ไว้ได้ยังไงแล้วที่สำคัญคือแนวคิดพวกนี้เนี่ยมันยังเอามาปรับใช้กับชีวิตยุคปัจจุบันของเราท่านได้ยังไงบ้างอันนี้น่าสนใจมากค่ะน่าสนใจมากครับงั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีไหมครับได้เลยค่ะในส่วนแรกที่แฟรงเกิลเล่าถึงชีวิตในค่ายกักกันเนี่ยเอ่ออ่านแล้วมันหดหู่นะครับคือความเป็นคนมันถูกย่ำยีจนแทบไม่เหลือใช่ค่ะถูกมองเป็นแค่หมายเลขครับต้องเจอทั้งความอดอยากการใช้แรงงานหนักแบบเกินมนุษย์แล้วก็ความตายที่มันใกล้ตัวมากๆตลอดเวลาแต่ท่ามกลางความมืดมนสุดๆเนี่ยแฟรงเกิลเขากลับสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่มันสำคัญมากๆเลยครับค่ะอะไรเหรอคะเขาเห็นว่าถึงแม้ทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกจะถูกพรากไปหมดทั้งอิสรภาพทรัพย์สินชื่อเสียงเกียรติยศแต่มันยังมีอิสรภาพสุดท้ายอย่างหนึ่งที่ใครก็พรากไปไม่ได้อิสรภาพสุดท้ายใช่ครับคืออิสระในการเลือกทัศนคติของเราเองเลือกที่จะตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงอ๋อเข้าใจแล้วค่ะเหมือนกับว่าถึงจะควบคุมสถานการณ์ภายนอกไม่ได้แต่เรายังเลือกได้ว่าจะมองหรือจะรู้สึกกับมันยังไงแฟรงเกิลยกตัวอย่างคนที่แบบมีขนมปังชิ้นสุดท้ายแต่ก็ยังแบ่งให้คนอื่นหรือคนที่เดินปลอบใจคนในห้องนอนรวมทั้งที่ตัวเองก็แย่เหมือนกันครับผมนั่นแหละครับคือพลังใจที่ไม่ยอมแพ้จริงซึ่งประสบการณ์ตรงนี้แหละค่ะที่เป็นรากฐานสำคัญของ Logotherapy ที่คุณหมอแฟรงเกิลพัฒนาขึ้นมาอ๋อเชื่อมโยงกันอย่างนี้นี่เองใช่ค่ะคือ Logotherapy เนี่ยมีความเชื่อพื้นฐานว่าแรงขับเคลื่อนลึกๆของมนุษย์เราจริงๆแล้วไม่ใช่แค่การหาความสุขหรือว่าอำนาจอย่างที่นักจิตวิทยาคนอื่นๆเคยว่าไว้แต่เป็นเจตจำนงสู่ความหมายหรือก็คือความต้องการที่จะค้นหาว่าชีวิตเรามีความหมายเพื่ออะไรเจตจำนงสู่ความหมาย will to meaning ค่ะแล้วแฟรงโคก็บอกว่าเราค้นหาความหมายเนี้ยได้ผ่าน3ช่องทางหลักๆนะคะมีอะไรบ้างครับ 1คือการสร้างสรรค์ผลงานหรือการทำงานการทำอะไรบางอย่างให้มันสำเร็จขึ้นมา creative values 2คือการได้ประสบพบเจอกับคุณค่าบางอย่าง เช่นความงามของธรรมชาติศิลปะหรือที่สำคัญมากๆก็คือการมีความรักต่อใครสักคน experiential values ความรักเลยคือทัศนคติที่เราเลือกจะมีต่อความทุกข์ที่มันเลี่ยงไม่ได้ attitudinal values ข้อ3นี้น่าสนใจเป็นพิเศษเลยครับการเลือกทัศนคติต่อความทุกข์ที่เลี่ยงไม่ได้เนี่ยพอยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากๆจากในหนังสือได้ไหมครับว่ามันเป็นยังไงได้ค่ะมีฉากที่ฟรังเคิลเล่าว่าตอนที่เขาแบบเหนื่อยล้าท้อแท้สุดๆกำลังเดินฝ่าความหนาวไปทำงานใช่ไหมคะครับแต่พอเขานึกถึงภาพภรรยานึกถึงรอยยิ้มแววตาให้กำลังใจของเธอเนี่ยมันก็เกิดมีพลังใจขึ้นมาได้แม้ตอนนั้นเขาจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าภรรยายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าแต่ความรักความทรงจำนั้นล่ะค่ะคือความหมายที่หล่อเลี้ยงให้เขาทนอยู่ได้อันนี้ก็เป็นแบบ experiential value โอ้หรืออย่างตอนที่เขาตัดสินใจไม่หนีเอาตัวรอดแต่เลือกจะอยู่ดูแลเพื่อนนักโทษร่วมชาติที่ป่วยหนัก
อันนั้นก็เป็นการเลือกที่มีความหมายมากๆแม้จะเสี่ยงชีวิตตัวเองก็ตามก็เป็น attitudinal หรือ creative values ได้เหมือนกันค่ะ เข้าใจเลยครับ คือถึงแม้สภาพแวดล้อมมันจะกดขี่บีบคั้นให้เราสิ้นหวังแค่ไหน แต่การเลือกที่จะยึดมั่นในคุณค่าบางอย่าง การกระทำที่มีความหมาย มันก็ยังเป็นไปได้เสมอ ถูกต้องค่ะ และนั่นก็นำไปสู่แนวคิดอีกอย่างที่เรียกว่า tragic optimism tragic optimism การมองโลกในแง่ดีท่ามกลางโศกนาฏกรรม ประมาณนั้นค่ะ แต่ไม่ใช่การมองแบบโลกสวยหลอกตัวเองนะคะ แต่มันคือการยอมรับความจริงว่า ชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องเจอความเจ็บปวด pain ความรู้สึกผิด guilt และความตายเป็นเรื่องธรรมดาที่เลี่ยงไม่ได้ ครับ แต่ถึงกระนั้นก็ตามชีวิตก็ยังคงมีความหมายอยู่เสมอ รอให้เราค้นพบหรือสร้างมันขึ้นมา การเข้าใจแบบนี้จะช่วยให้เราเผชิญหน้ากับความยากลำบากต่างๆในชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นค่ะ ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ แล้วถ้าเกิดคนเรารู้สึกว่าหาความหมายนั้นไม่เจอเลยแหละครับ รู้สึกว่าชีวิตมันว่างเปล่าไปหมดแฟรงโกมีพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับ มีค่ะ เขาเรียกสภาวะแบบนั้นว่า ภาวะสุญญากาศทางดำรงอยู่ หรือ existential vacuum ภาวะสุญญากาศทางดำรงอยู่ ค่ะ คือความรู้สึกว่างเปล่า ไร้แก่นสาร ไร้จุดหมาย ซึ่งแฟรงโกสังเกตว่ามันพบได้เยอะมากในสังคมสมัยใหม่นะคะ ทั้งที่ดูเหมือนจะมีวัตถุ มีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง แต่คนกลับรู้สึกเคว้งคว้างข้างใน จริงครับ เหมือนเป็นปัญหาของยุคนี้เลย ใช่ค่ะ แล้วสภาวะเนี้ยมันก็อาจจะนำไปสู่ความเบื่อหน่าย ซึมเศร้า หรือบางคนก็อาจจะหันไปหาสิ่งเสพติด แอลกอฮอล์หรือกิจกรรมอะไรบางอย่างแบบสุดโต่งเพื่อพยายามจะกลบฝังความรู้สึกว่างเปล่านั้น การค้นหาความหมายให้เจอเนี่ยเลยเหมือนเป็นเกราะป้องกันทางใจที่สำคัญมากๆค่ะ โห เป็นแนวคิดที่เชื่อมโยงประสบการณ์ส่วนตัวที่มันสุดขั้วมากๆของแฟรงโกเข้ากับปัญหาหรือความรู้สึกร่วมสมัยของคนยุคเราได้แบบน่าทึ่งจริงๆครับ งั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่าบทเรียนสำคัญจากชีวิตไม่ไร้ความหมายก็คือ ไม่ว่าสถานการณ์ข้างนอกมันจะเป็นยังไงเนี่ย ลึกๆแล้วมนุษย์เรามีความสามารถที่จะหาหรือสร้างความหมายให้ชีวิตตัวเองได้เสมอ ใช่เลยค่ะ แล้วไอ้ความหมายนี่แหละที่จะเป็นทั้งเกราะป้องกันใจ แล้วก็เป็นพลังให้เราก้าวเดินต่อไปได้ ถูกต้องที่สุดค่ะแฟรงโกเคยพูดไว้น่าคิดมากนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วน่ะชีวิตต่างหากที่ตั้งคำถามกับเราอยู่ตลอดเวลา ชีวิตตั้งคำถามกับเรา ค่ะคำถามว่าเราจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไร อะไรคือความหมายของการมีอยู่ของเรา และเราไม่ได้ตอบคำถามนั้นด้วยคำพูดสวยๆนะคะ แต่เราตอบด้วยการกระทำด้วยการตัดสินใจ ด้วยทัศนคติที่เราเลือกในแต่ละวัน โอ้โห ลึกซึ้งมากครับ อิสรภาพในการเลือกทัศนคติและการมุ่งมั่นค้นหาความหมายนี่แหละ คือคำตอบที่เรามอบให้กับชีวิตค่ะ เป็นหนังสือที่ให้แง่คิดเยอะมากจริงๆครับ แล้วก็กระตุ้นให้เรากลับมามองชีวิตตัวเองด้วยมุมใหม่ๆเลย ถ้าการคุยกันวันนี้ทำให้หลายๆท่านสนใจนะครับ ผมคิดว่าการได้อ่านชีวิตไม่ไร้ความหมายด้วยตัวเองเนี่ยจะยิ่งได้สัมผัสกับเรื่องราวและแนวคิดที่ลึกซึ้งกว่านี้มากครับ เป็นหนังสือคลาสสิกที่ควรอ่านจริงๆ ค่ะ ขอทิ้งท้ายชวนคิดไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ ลองถามตัวเองดูว่า ณ ตอนเนี้ยชีวิตกำลังตั้งคำถามอะไรกับเราอยู่ แล้วเรากำลังเลือกที่จะตอบคำถามนั้นด้วยการใช้ชีวิตแบบไหนกันนะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมพูดคุยเจาะลึกกัน ยินดีค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณ หากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วเอามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ